ข้อต่อไปเขาบอกว่าข้อนี้เป็นเรื่องพฤติกรรมเขาบอกว่าพฤติกรรมของหนอนแมลงชนิดหนึ่งทดลองนำหนอนแมลงที่เพิ่งฟักออกจากไข่100 ตัวมาวางไว้ที่กึ่งกลางของกล่องโดยที่ปลายแต่ละด้านมีสิ่งเร้าแตกต่างกันดังภาพโอเคก็คือน้องก็จะเคลื่อนที่ไปถูกไหมอ่ะผ่านไป20 นาทีนับจำนวนหนอนแมลงที่เคลื่อนที่ไปยังแต่ละด้านของกล่องทำการทดลองซ้ำ3 ครั้งโดยแต่ละครั้งไม่ใช้หนอนแมลงตัวเดิมได้ผลการทดลองดังตารางการทดลองครั้งที่1 2 3ข้อใดถูกต้องเขาถามพฤติกรรมที่หนอนแมลงแสดงแล้วก็สิ่งเร้าถูกไหมลูกข้อนี้พี่คิดว่าน่าจะตอบได้เพราะมันเป็นพฤติกรรมที่มันไม่ยากเพียงแต่น้องต้องรู้ความหมายของแต่ละคำว่ามันคืออะไรโอเคปะมันเป็นเรื่องพฤติกรรมที่ไม่ยากอ่ะหนูดูนะจำนวนหนอนแมลงที่พบในแต่ละด้านของกล่องมีแสงและชื้นเนี่ยมีไม่มีแสงและชื้นนี่ก็มีหนูดูนะทีนี้มีแสงและแห้ง0ไม่มีแสงและแห้ง0แปลว่าอะไรแกหนูเห็นอะไรไหมหนูเห็นอะไรไหมอันเนี้ยสิ่งเราเนี่ยถ้าน้องดูช้อยเนี่ยมันคือแสงกับความชื้นถูกปะทีนี้หนูดูนะมีแสงมีแสงไม่มีแสงไม่มีแสงชื้นแห้งชื้นแห้งหนูเห็นอะไรไหมหนูเห็นอะไรไหมมันคืออะไรลูกหนูเห็นอะไรไหมใครที่ยังไม่เคยทำข้อนี้พี่ขอให้น้องลองคิดข้อนี้ก่อนนะสัก1 นาทีนิดอ่ะให้น้องลองคิดก่อนพี่ใบ้แล้วว่าหนูเห็นอะไรไหมอ่ะให้น้องลองทำอะไรลูกทำคิดเลยคิดแล้วตอบเลยผิดไม่เป็นไรลองทำข้อนี้ ได้ไหมได้ไหมขอเฉลยนะดูความแตกต่างนะพี่ขอใช้สีที่มันแตกต่างกันมีแสงมีแสงไม่มีแสงไม่มีแสงแล้วก็ชื้นแห้งชื้นแห้งหนูดูเอางี้ดีกว่าแห้งแห้งแล้วก็ไม่มีแสงไม่มีแสงหนูดูมีแสงแปลว่ามีถ้ามันมีแสงหนูดูนะถ้ามีแสงหรือไม่มีแสงก็ตามเราก็พบว่าหนอนเนี่ยมีโอเคปะนะถ้าจะมีแสงหรือไม่มีแสงก็ตามเนี่ยเราพบว่ามันมีหนอนเนี่ยมีแน่นอนแต่ถ้าหนูดูชื้นและแห้งชื้นมีแห้งไม่มีชื้นมีแห้งไม่มีคำถามคือหนอนชอบแบบไหนหนอนชอบชื้นหรือแห้งหนอนชอบชื้นถูกปะแสดงว่าแห้งเนี่ยไม่มีเลยถูกปะโดยเราไม่ต้องสนใจเลยว่ามันจะมีแสงหรือไม่มีแสงเพราะแห้งมีแสงหนอนก็ไม่สนใจแห้งไม่มีแสงหนอนก็ไม่มีถูกปะเราก็เลยลงเดาแล้วว่าเฮ้ยปัจจัยเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรลูกหนอนน่าจะชอบที่ชื้นๆแน่นอนถูกไหมพอชื้นมีแต่แห้งไม่มีเลยถูกปะ แต่ถ้ามีแสงและไม่มีแสงหนอนยังมีปะเนี่ยมีแสงและไม่มีแสงหนอนยังมีเห็นปะแปลว่าปัจจัยที่เป็นสิ่งเร้าพฤติกรรมนี้คือชื้นแห้งก็คือความชื้นถูกปะก็ตัดออก
เดี๋ยวต้องได้แล้ว3 ข้ออ่ะทีนี้มาดูแต่ละอย่างคืออะไรนะมาดูแต่ละอย่างคืออะไรพี่ก็จะขอทบทวนในเรื่องของพฤติกรรมสัตว์ animal behavior พฤติกรรมสัตว์อ่ะพฤติกรรมสัตว์เนี่ยมี2แบบแรกเขาเรียกว่า innate คือเป็นพฤติกรรมที่มันมีมาตั้งแต่เกิดมาฉันก็มีพฤติกรรมแบบนี้สปีชีส์นี้ก็ต้องมีพฤติกรรมแบบนี้เธอจะมาเปลี่ยนฉันมันเป็นไปไม่ได้หรอกอันนี้คือ innate เพราะฉะนั้น innate เนี่ยจะเป็นพฤติกรรมที่พันธุกรรมส่งผลเขาเรียกว่า genetic effect คือมีผลจากพันธุกรรมเป็นยีนออกมาเลยว่ายีนเนี่ยอีตัวเนี้ยต้องมีพฤติกรรมแบบนี้โอเคแล้วก็เป็น fixed action ลูกหมายความว่าเกิดมาฉันก็จะต้องทำแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้ถึงอายุนี้ปุ๊บฉันจะเป็นคนแบบนี้เป็นตัวแบบนี้คนอื่นจะมาเปลี่ยนฉันไม่ได้นี่คือ fixed action ต่อมา no environment แปลว่าสิ่งแวดล้อมไม่มีผลสิ่งแวดล้อมจะเป็นยังไงจะหนาวร้อนอะไรก็ไม่รู้ฉันไม่สนใจเพราะตัวฉันคือแบบนี้ I believe just myself โอเค I don't care Boston I don't care Thailand I don't care England I don't care เต่าทะเลฉันไม่สนใจ I don't care Boston this is my life it's just my life เท่านั้นโอเคป่ะนี่คือ innate โอเคนี่คือคอนเซปต์ของ innate ต่อมา innate ลูกมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างแบบแรกคือเรียกว่า orientation หนูเคยไปค่ายนี้ไหมประถมนิเทศ orientation camp นึกออกปะเพราะฉะนั้น orientation แปลว่าเป็นฟีลแบบประถมนิเทศแต่ว่า orientation ในเรื่องพฤติกรรมเนี่ยมันจะเป็นพฤติกรรมที่สัมพันธ์กับทิศทางทิศทางนี้มีผลยังไงหมายความว่ามันจะต้องมีสิ่งเร้าลูกสิ่งเร้าเช่นอะไรบ้างเช่นแสงอุณหภูมิคือ temperature เช่นอะไรอีกความชื้นเนี่ยความชื้นก็คืออุณหภูมิถูกปะแล้วก็แบบระนาบตั้งฉากอย่างเงี้ยระนาบตั้งฉากคืออะไรยกตัวอย่างเช่นปลาเนี่ยอันนี้คือน้ำทะเลถูกไหมอันนี้คือแสงแดดถูกปะปลาเนี่ยนะปลาเขาจะว่ายน้ำตั้งฉากกับแสงแดดมาตรงนี้ถูกปะปลามันจะว่ายไปตรงนี้โอเคป่ะมันจะตั้งฉากกันอันนี้คือระนาบตั้งฉากซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ปลาทุกตัวเป็นเหมือนกันหมดแสดงว่ามันต้องเป็น fixed action pattern คือจะเป็นยังไงก็ตามปลาต้องว่ายน้ำตั้งฉากกับแสงแดดโอเคปะอ่ะต่อมา2เขาเรียกว่า reflex อันนี้คือพฤติกรรมตอบสนองทันทีแบบไม่ทันตั้งตัวไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นยกตัวอย่างเช่นน้องเอามือไปจับหม้อต้มสุกี้ร้อนๆปุ๊บคือกำลังจะจับตรงหูหิ้วปรากฏจับปุ๊บร้อนเป็นไงน้องชักมือออกทันทีโดยที่ไม่ต้องคิดโดยที่ไม่ต้องแบบจับปุ๊บโอ๊ยร้อนทำไงต่อเราต้องดึงมือออกโอเคเดี๋ยวจะดึงมือออกแล้วนะดึงมือออกปึ้งอย่างนี้โอเคนึกออกปะไม่ต้องคิดรีเฟกคือร้อนปุ๊บกระตุกเลยหรือน้องเหยียบอะไรแหลมๆปุ๊บกระตุกเท้าออกมาจากสิ่งอันตรายทันทีนี่คือรีเฟกต่อมาเมื่อมีรีเฟกพอเอารีเฟกหลายๆอันมาซ้อนกันมาต่อกันเขาเรียกว่า chain of reflex chain of reflex เช่นนกทำรังบนต้นไม้นกฟักไข่เช่นแมงมุมชักใยอันเนี้ยมันเป็นพฤติกรรมที่จีเนติกมีผลคือนกมันไม่ต้องแบบมันไม่ต้องมาเรียนรู้อ่ะมันไม่ต้องมาเรียนรู้ว่าโอ๊ยฟักไข่ยังไงกกไว้ยังไงแมงมุมไม่ต้องมาเรียนรู้แล้วว่าชักใยยังไงต้องชักใยเป็นรูปแบบสไปเดอร์แมนนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้โอเคปะนึกออกปะอันนี้คือ innate โอเคปะ innate concept คือ I care just my life I don't care Boston I don't care เต่าทะเลฉันจะเป็นยังไงฉันก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไปโอเคปะทำนะโอเคต่อมา อันนี้คือ learning
เมื่อมี innate ก็ต้องมี learning learning คือพฤติกรรมแบบ เรียนรู้ต้องเรียนรู้อ่ะอันแรกเราเรียกว่า habituation habit แปลว่าอะไร habit แปลว่าเหมือนกับเป็นรูทีนทำทุกๆวันพอมันทำทุกๆวันจนเป็นประจำเราเลยเรียกว่ามันคือความเคยชิน habituation คือความเคยชินเป็นการลดพฤติกรรมที่ทำแล้วมันไม่มีประโยชน์นึกออกปะเป็นการลดพฤติกรรมที่ทำแล้วไม่มีประโยชน์เช่นหมาเห่ารถกระบะหน้าบ้านทุกวันเลยลูกหมาเห่ารถกระบะหน้าบ้านทุกวันมาทุกวันก็เห่าทุกวันเพราะมันรู้สึกว่าโอ๊ยเห่าไปเรื่อยๆรถมันก็ไม่ได้เข้ามาทำอะไรเราถูกปะเราก็ออกไปไม่ได้อยู่ดีมันก็เลยลดพฤติกรรมตรงนั้นจนกลายเป็นความเคยชินว่าโอ้ยพรุ่งนี้เดี๋ยวรถก็มาวันนี้รถก็มาอีกเราก็ไม่เห็นจะไปทำอะไรมันเลยมันก็ไม่ทำอะไรเราก็ลดพฤติกรรมตรงนั้นมันก็เลยเลิกเห่าโอเคอันนี้คือ habituation คือความเคยชิน2อันนี้เขาเรียกว่า conditioning ลูกคือการมีเงื่อนไขใครเหตุการณ์ปัจจุบันถ้า Netflix มันจะมีเรื่องสัตว์สยองกงซองยองซองถ้าดูแล้วพูดได้ไหมน่าจะพูดได้แหละมันสปอยพูดได้ไหมพูดได้แหละก็คือเป็นฉากที่ด็อกเตอร์วิจัยเขาสร้างสัตว์ประหลาดเสร็จเรียบร้อยแล้วและเขาทำการสั่นกระดิ่งให้เป็นเวลาให้อาหารของสัตว์ประหลาดเขาก็ทำการสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งสัตว์ประหลาดก็จะวิ่งเข้ามากินเหยื่อเพราะฉะนั้นพอเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆปุ๊บสัตว์ประหลาดหรืออย่างเช่นให้อาหารหมาก็จะจำและจดจำและเรียนรู้แล้วว่าถ้าสั่นกระดิ่งเมื่อไหร่ถึงเวลาให้อาหารน้ำลายก็จะไหลเขาก็เลยเรียกกระดิ่งว่าเป็นสิ่งเร้าที่มีเงื่อนไขแปลว่าต้องสั่นกระดิ่งกิ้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 งน้ำลายจะไหลถึงเวลาให้อาหารแต่ถ้าเกิดเป็นหมาอีกตัวหนึ่งไม่สั่นกระดิ่งเอาอาหารวางน้ำลายไหลอันเนี้ยมันคือพฤติกรรมธรรมชาติคือหมาเห็นอาหารก็ต้องน้ำลายไหลอยู่แล้วเขาเรียกว่าสิ่งเร้าที่ไม่มีเงื่อนไขโอเคปะไม่ต้องสั่นกระดิ่งก็น้ำลายไหลเห็นอาหารก็น้ำลายไหลอาหารเลยเป็นสิ่งเร้าที่ไม่มีเงื่อนไขแต่ว่าถ้าสั่นกระดิ่งปกติกระดิ่งหมาเห็นกระดิ่งไม่น้ำลายไหลแต่ถ้าให้อาหารพร้อมกับสั่นกระดิ่งไปเรื่อยๆทุกวันพอเราสั่นกระดิ่งอย่างเดียวน้ำลายไหลออกมาเลยเพราะคิดว่าจะให้อาหารแล้วอันนี้คือ conditioning นึกออกปะฮันนะต่อมา3คือ imprinting คือการฝังใจแสดงว่ามันต้องมีฝังใจแบบอยู่ในช่วงเวลาสำคัญของชีวิตเป็นเหตุการณ์ที่มันฝังใจอยู่ในช่วงที่มันเป็นเขาเรียกว่า critical period ก็คือช่วงที่มันเป็นไงช่วงที่มันฝังใจช่วงที่มันแบบรู้สึกรู้สึกเซนซิทีฟกับเหตุการณ์นี้เพราะฉะนั้นมันจะมีคำว่า critical period ยกตัวอย่างเช่นหนูเคยดู Tom and Jerry ไหมมันจะมีตอนหนึ่งที่เอาลูกเป็ดมาเลี้ยงมั้งเอาลูกเป็ดมาเลี้ยงลูกเป็ดก็ฟักออกจากไข่มาปุ๊บมันก็เรียกทอมว่าแม่มันก็จะเดินตามทอมตลอดเพราะมันคิดว่าทอมคือแม่มันแต่จริงๆเราไม่ใช่นึกออกปะอันนี้เป็นพฤติกรรมฝังใจโอเคปะจนมันเรียนรู้มันโตมันก็จะลดพฤติกรรมฝังใจแล้วก็รู้ว่าเอ้ยทอมไม่ใช่แม่มันเพราะฉะนั้นฉันต้องไปหาแม่มันอย่างเงี้ยนึกออกปะอันนี้คือฝังใจ critical period เช่นช่วงแรกเกิด4เราเรียกว่า trial and error trialแปลว่าการลองผิดลองถูกเช่นเป็นการลองผิดลองถูกนะเช่นตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกพวกเซอร์คัสละครสัตว์เขาก็ไม่รู้หรอกว่าทำแบบนี้จะดีจะได้รางวัลทำแบบนี้จะผิดนะ
เขาไม่รู้ แต่มันก็เลยต้องทำการเทรนไงก็เลยเป็น learning ก็คือถ้าทำแบบนี้ดีแล้วมีการให้รางวัลเขาก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆว่าอ๋อถ้าทำแบบนี้ดีนะเขาจะได้รางวัลแต่ถ้าเกิดทำแบบนี้ไม่ดีเขาก็จะโดนลงโทษเขาก็จะไม่ทำอีกเพราะฉะนั้นมันคือการลองผิดลองถูกสุ่มทำสิ่งดีสิ่งไม่ดีมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ไปก่อนพอทำมาสักพักหนึ่งเรียนรู้แล้วว่าเอ้ยอันนี้ดีเขาจะทำแบบดีๆเพิ่มขึ้นอันนี้ไม่ดีเขาก็จะลดการทำสิ่งที่ไม่ดีให้มันลดลงโอเคปะอันนี้คือ trial error ต่อมา reasoning คือการใช้เหตุผลเป็นสติปัญญาเป็นแนวเหตุผลยกตัวอย่างเช่นห้องหนึ่งมีกล้วยแขวนอยู่ข้างบนแล้วก็มีบล็อกเอาลิงเข้าไปลิงเขาก็จะเริ่มแบบกระโดดเนื้อปะกระโดดเอากล้วยหยิบไม่ได้สักทีจนเขาก็จะเริ่มมีการใช้เหตุผลคือลองเอาบล็อกมาวางซิเอามาต่อกันซิจนปีนไปหยิบกล้วยข้างบนได้ในที่สุดอันนี้คือ reasoning โอเคนะเพราะฉะนั้นข้อนี้หนอนแมลงแสดงพฤติกรรมที่หนอนแมลงแสดงคืออะไรลูกหนอนเนี่ยเขาก็จะเคลื่อนที่เนี่ยอันนี้คือพฤติกรรมถูกปะหนอนเขาจะเคลื่อนที่ไปยังแต่ละด้านของกล่องถูกไหมซึ่งเราพบแล้วว่าหนอนเขาจะเคลื่อนที่ไปทางด้านที่มันมีแสงและชื้นแล้วก็ไม่มีแสงและชื้นแสดงว่าอะไรเคลื่อนที่แบบนี้มันต้องมีทิศทางถูกไหมทิศทางคือ orientation ก็ orientation ตอบข้อ3จบโอเคไหมทันปะ habituation ไม่ใช่เพราะ habituation คือการลดความเคยชินหมายความว่าเขาทดลอง3ครั้งมันจะต้องมีตรงนี้แล้วเขาพอทำไปหลายๆครั้งโดยต้องใช้หนอนตัวเดิมเขาก็จะเรียนรู้ว่าโอ๊ยอีตรงเนี้ยไม่สบายตรงนี้ไม่สบายเขาพอทำการทดลองไปหลายๆครั้งเรื่อยๆเขาก็จะลดจำนวนที่มีแสงไรแห้งกับไม่มีแสงไรแห้งตรงนี้มันก็จะลดลงเรื่อยๆจนเป็น0โดยต้องใช้หนอนตัวเดิมถูกปะอันนี้คือ habituation ถ้า fix action pattern หมายความว่ามันต้อง fix ไว้เลยว่าหนอนชอบสภาพแวดล้อมแบบนี้เท่านั้นโอเคปะหนอนชอบสภาพแวดล้อมแบบนี้เท่านั้นนึกออกไหมนะหนอนชอบสภาพแวดล้อมแบบนี้เท่านั้นคันจะไม่ไปที่อื่นเลยนึกออกป้าทันปะเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็น orientation คือมีทิศทางเข้ามามีส่วนโอเคนะทันนะครับโอเค